สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำคัพเค้กผลไม้ค่ะคัพเค้กสูตรนี้เป็นสูตรเนื้อชิฟฟ่อนวานิลาค่ะตกแต่งด้วยผลไม้สดและเยลลี่สำหรับใครที่อยากทำขายเป็นรายได้ท้ายคลิปจะคำนวณต้นทุนไว้ให้ด้วยนะคะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเริ่มจากขั้นตอนแรกเราจะมาแยกไข่ก่อนค่ะสูตรนี้เป็นสูตรชิฟฟ่อนนะคะดังนั้นเราจะมาทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวก่อนค่ะใช้เป็นไข่เบอร์2นะคะจำนวน3ฟองค่ะแนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะขั้นตอนแรกเราจะมาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่แดงตามด้วยเกลือน้ำเปล่านมสดและน้ำมันพืชค่ะหรือถ้าจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลาค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปให้เราใส่แป้งค่ะใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปบนที่ร่อนจากนั้นก็ร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมของไข่แดงค่ะร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ให้เราใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็พักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปให้เราไปตีไข่ขาวค่ะไข่ขาว3ฟองที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกนะคะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าหรือน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูค่ะจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทราย60 กรัมจะแบ่งใส่3ครั้งนะคะในขั้นตอนการตีไข่ขาวจะใช้ที่ความเร็วระดับปานกลางค่ะหลังจากทยอยใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วนะคะก็ให้เราตีต่อค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลค่ะเป็นริบบอนแล้วก็ตั้งยอดปานกลางค่ะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิเพื่อไล่อากาศอีกครั้งค่ะเสร็จแล้วเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้นะคะไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะโดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3ครั้งนะคะใส่ไข่ขาวแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือค่ะไข่ที่เราใช้นั้นควรจะเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กของเราจะได้ไม่คาวค่ะแล้วก็ถ้าเป็นไข่สดใหม่จะช่วยทำให้การตีไข่ขาวตีขึ้นได้ง่ายด้วยค่ะในการคนตะล่อมไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงก็ให้เราทำด้วยความเบามือนะคะถ้าใครถนัดใช้เป็นไม้พายก็สามารถใช้ไม้พายได้ค่ะคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะนำไปใส่ถ้วยคัพเค้กค่ะถ้วยคัพเค้กที่ใช้เป็นถ้วยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง2 นิ้วนะคะสูตรนี้ได้จำนวน20ถ้วยพอดีค่ะแต่ละถ้วยจะใส่ในปริมาณ3/4ของถ้วยนะคะหลังจากใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วก่อนนำเข้าอบให้เราเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170 องศาใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 18-19 นาทีนะคะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบนะคะหลังจากเค้กสุกแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาจากเตาค่ะจากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นนะคะต่อไปนะคะเมื่อเราพักเค้กไว้จนเย็นแล้วนะคะเราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมสำหรับตกแต่งกันค่ะใส่วิปปิ้งครีมลงไปในภาชนะตามด้วยนมข้นหวานค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงนะคะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูค่ะจากนั้นค่ะก็จะนำวิปปิ้งครีมไปใส่ถุงบีบนะคะวันนี้จะใช้หัวบีบเป็นขนาด 2D ค่ะใส่ในปริมาณที่จับถนัดมือนะคะอย่าให้มากเกินไปค่ะจากนั้นก็นำไปบีบใส่คัพเค้กแต่ละถ้วยได้เลยค่ะสำหรับใครที่ใช้วิปปิ้งครีมที่มีรสหวานอยู่แล้วก็อาจจะไม่ใส่นมข้นหวานก็ได้นะคะบีบวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วก็พักไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะของที่เราจะใช้ตกแต่งก็จะมีส้มนะคะเมลอนแล้วก็เยลลี่ค่ะ
สำหรับส้มก็คือเป็นส้มในน้ำเชื่อมแบบกระป๋องนะคะ แล้วก็เมลอนค่ะนำไส้ออกนะคะเราก็คว้านออกมาให้ได้เป็นลักษณะครึ่งวงกลมค่ะ จากนั้นก็นำไปตกแต่งได้เลยค่ะ วางเมลอนลงไปในแต่ละถ้วยนะคะ ตามด้วยชิ้นส้มค่ะ แล้วก็เยลลี่ค่ะ เพื่อนๆอาจจะตกแต่งด้วยอย่างอื่นก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ตกแต่งเสร็จแล้วเราก็นำไปวางใส่กล่องได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคัพเค้ก20 ถ้วยนะคะ สูตรเค้กง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากค่ะสำหรับต้นทุนวัตถุดิบนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ218 บาทค่ะทั้งนี้ก็ยังไม่รวมค่าแรงแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟนะคะคัพเค้กเป็นสูตรเค้กง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ